This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears. สวัสดีครับผมบิ๊กบุญและคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์การวลนิดภาษาอังกฤษแข็งแรงซีรีส์สับหมูวลคำเหลือ3คำสุดท้ายแล้วในปีนี้นะครับหลังจากที่เรานำเสนอกันมาตลอดทั้งเดือนรวมทั้งหมด20คำนะครับแต่จาก20คำง่ายๆตั้งต้นเราก็จะสามารถต่อยอดออกไปได้หลายร้อยสำนวนเลยไล่ฟังย้อนหลังแล้วก็เก็บสะสมเอาไปใช้กันนะครับสับหมูวันนี้เห็นปั๊บหลายคนอาจจะสะดุ้งเฮือกแล้วก็โวยวายออกมาเลยว่าพี่ครับคำนี้ไม่หมูนะครับผมตกอังกฤษมาหลายรอบเพราะว่าifนี่เลยครับซึ่งมันก็จริงนะครับมันจะซับซ้อนใช้ยากไปไหนนี่ไงก็จะมาบอกว่าน้องอีฟเขาไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะครับเรื่องในห้องเรียนเก็บไว้ก่อนเรื่องแกรมม่าไวยากรณ์เก็บไว้ก่อนวันนี้เรามาดูกันครับว่าสำนวนอะไรบ้างที่แตกร่างออกมาจากคำว่า if แล้วเราจะเอาไปใช้ได้ในแบบที่ไม่ต้องห่วงว่าจะได้คะแนนสอบเท่าไหร่หรือว่าจะต้องกลับมาสอบซ่อมไหมอะไรยังไงได้บ้างนะครับไปครับ if you like ก็หมายถึงว่า if you want if it pleases you ถ้าคุณต้องการถ้าคุณอยากถ้าคุณจะพึงพอใจที่จะทำอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ต้องการจะยื่นข้อเสนอบางอย่างอยากจะแนะนำอะไรบางอย่างนะครับเช่น we can split the cab if you like split the cab CAB แปลว่าแท็กซี่นะครับ split the cab ก็คือหารแท็กซี่กันนะครับ we can split the cab if you like ไปทางเดียวกันหารกันไหมแชร์แท็กซี่กันไปไหม if you like เอาเปล่า you could leave now if you like or you can just hang around a bit talking to people it's up to you ถ้าต้องการก็กลับก่อนได้เลยนะตอนนี้ถ้าอยากจะอยู่ต่อพูดคุยกันก็ได้อีกเช่นเดียวกัน you can stay if you like you can leave if you like หรือจะเป็นการใช้agree ก็ได้นะคือใช้ตอบรับข้อเสนอของใครสักคน Could we get some ice cream after lunch หลังอาหารกลางวันไปหาไอติมกินกันต่อไหม If you like sure ไม่ติดนะได้เลย If you like sure of course ถ้าเธอต้องการฉันจัดให้ถ้าเธออยากได้ฉันก็เอาด้วย If you ask me อันนี้ใช้เวลาต้องการจะแสดงความเห็นหรือว่าคำแนะนำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับคือถ้าถามเรานะเราว่างี้ถ้าถามผมนะผมคิดว่าทำอย่างนี้ดีกว่า we need more people like her if you ask me คนอย่างเธอเนี่ยเราต้องการอีกเยอะๆเลยคนใหม่ที่จะรับเข้าทีมมาเนี่ยเอาแบบนี้อีกเยอะๆถ้าถามเรานะเราว่าคนแบบเธอเนี่ยสุดยอด if you ask me the driver's license in Thailand should be much harder to get now it's like anybody can get one it's way too easy ถ้าถามผมนะใบขับขี่ประเทศไทยเนี่ยมันสอบได้ง่ายเกินไปนะมันควรจะยากกว่านี้นี่คือใครสมัครก็ได้หมดขับรถยังไงก็ได้หมดไม่นะมันควรจะยากกว่านี้นะ if you ask me that's my opinion that's what I think if you ask me if I were you อันนี้เป็น if แบบที่2จำได้ไหมครับทุกคน if สมมุติในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ไม่เป็นความจริงคือ I ไม่ใช่ you ไม่ใช่ Iแต่ if I were you this is what I would do if I were เสมอไม่ if I was นะครับแล้วก็ตามด้วย would บวกกริยาช่องที่1โอ้ฟังดูแกรมม่ามากเลยก็คือท่องอย่างนี้ฮะ if I were you I would do it ท่องเป็นแม่บทไว้เลย if I were you I would do it ฉันไม่รู้ว่าเธอจะทำยังไงแต่ถ้าฉันเป็นเธอฉันจะทำ if I were you I would do it if I were you I would go I think I'd take the money if I were you ถ้าฉันเป็นเธอนะฉันเอาเงินก่อนเลยหรือบางทีอาจจะได้ยินว่า if I were in your shoes ถ้าฉันอยู่ในรองเท้าของเธออันนี้ก็คือถ้าฉันอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเธอถ้าฉันเจอเรื่องอย่างที่เธอเจอถ้าฉันอยู่ในฐานะของเธออย่างเงี้ยตอนนี้ฉันจะทำอย่างนี้ if I were in your shoes I think I'd go see her in person and explain it's too personal I won't just call and talk on the phone ถ้าฉันเป็นเธอนะในสถานการณ์อย่างนี้นะเป็นเราจะไปเจอตัวแล้วขอคุยขออธิบายแบบตัวต่อตัวแบบเห็นหน้าเรื่องอย่างนี้มันส่วนตัวเกินไปเราว่าเราจะไม่แบบแค่ยกหูโทรไปนะ
ต้องไปอธิบายกับตัวเอง if I were you if I were in your shoes this is what I would do if only ก็คือถ้าเพียงแต่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นถ้าเพียงแต่วันนั้นฉันทำอะไรที่ต่างไปวันนี้อะไรก็คงไม่เป็นอย่างนี้สินะประมาณนั้นนะครับ if only เป็นคำที่ใช้ express a wish โดยเฉพาะอย่างยิ่งแบบ regretfully ด้วยก็คือความปรารถนาในเรื่องที่ผ่านมาแล้วและเรารู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ทำอย่างนั้นหรือที่ทำอย่างนั้นลงไปนะครับ if only I had listened to you พูดประโยคนี้ก็คือถ้าเพียงแต่วันนั้นฉันจะฟังเธอสักหน่อยแล้วก็เชื่อฟังตามที่เธอบอกวงเล็บว่าเรื่องแย่ๆในวันนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น Why didn't I listen to you? Why didn't I? If only I had listened to you. If you don't mind my asking หรือ if you don't mind me asking ใช้ได้ทั้งสองอย่างนะครับอันนี้เป็นประโยคที่เอาไว้พูดต่อท้ายคำถามบางอย่างเพื่อเติมความสุภาพลงไปในกรณีที่เราถามออกไปแล้วแล้วก็อุ๊ยเดี๋ยวนะคำถามนี้ควรถามปะวะไม่แน่ใจเช่น Are you married? If you don't mind me asking หลุดปากถามไปแล้วคุณแต่งงานหรือยังถ้าไม่รังเกียจที่ผมจะถามอย่างนี้นะครับก็คือดันมารู้ตัวตอนถามเสร็จแล้วว่าอาจจะไม่สมควรไม่รู้ว่าเขาจะรังเกียจที่จะตอบหรือเปล่าก็เติมลงไปเติมประโยคนี้ลงไปเพื่อให้เขารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เป็นคนรู้กาลเทศะนะแต่ว่าเมื่อกี้คำถามมันหลุดออกจากปากเร็วไปกว่าที่เราคิดเท่านั้นเองนะครับ How old are you if you don't mind me asking อายุเท่าไหร่ควรถามปะวะถ้าอยากตอบก็ตอบไม่อยากตอบก็ไม่เป็นไรนะครับประมาณนี้นะครับ If I remember correctly อันนี้ก็น่าจะได้ใช้พูดกันบ่อยนะครับภาษาไทยก็พูดบ่อยนะคือถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นประมาณนี้เป็นการแสดงการออกตัวครับว่าที่เราจะพูดเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกต้อง 100% แต่ถ้าจำไม่ผิดมันก็น่าจะเป็นอย่างนี้แหละ If I remember correctly เช่นสมมุติขับรถกันไปนะครับเพื่อนเป็นคนขับเราเป็นคนบอกทางOkay, we're supposed to turn left here if I remember correctly เราอาจจะเคยมาแล้วก็มันนานแล้วเริ่มไม่แน่ใจทางแล้วแต่ถ้าจำไม่ผิดถึงตรงนี้ต้องเลี้ยวซ้ายนะ If I remember correctly we're supposed to turn left here If I remember correctly the last time we talked you promised to buy me dinner ถ้าจำไม่ผิดนะคุยกันคราวที่แล้วในสัญญาว่าจะเลี้ยงข้าวเราไม่ใช่หรอ If I remember correctly if you will เป็นประโยคที่ย่นย่อมาจาก if you will allow me to use this phrase or this word เป็นการออกตัวแล้วครับว่าถ้าแปลตรงๆนะคือถ้าคุณจะอนุญาตให้ผมพูดอย่างนี้ก็คือเรากำลังจะใช้คำพูดหรือประโยคที่อาจจะไม่ถูกใจทุกคนที่กำลังฟังอยู่อาจจะไม่ถูกต้องในมุมมองของทุกคนแต่เราคิดว่าใช้ประโยคนี้แล้วอาจจะเห็นภาพชัดดีหรือเป็นประโยคที่เราคิดขึ้นมาเองเป็นคำพูดที่เราคิดขึ้นมาเองแล้วก็มันน่าจะใช้ได้เนาะขอใช้คำนี้แล้วกันขอพูดอย่างนี้แล้วกันประมาณนี้นะครับเช่นสมมุติเรากำลังจะพูดถึงใครสักคนหนึ่งเราเล่าเรื่องราวของเขาบอกว่า he did very well in school a genius if you will เขาเป็นคนเรียนเก่งมากเลยนะขอใช้คำว่าอัจฉริยะแล้วกันประมาณนี้ซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าอัจฉริยะแบบเยอะไปปะวะคงไม่ถึงขนาดนั้นมั้งอะไรอย่างนี้แต่ว่าขอใช้คำนี้แล้วกันเพื่อจะทำให้คุณเห็นภาพว่าที่บอกว่าเก่งเก่งแค่ไหนเก่งระดับอัจฉริยะเลยขอใช้คำว่า genius เลยแล้วกันนะครับ a genius if you will ก็คือเป็นการ apologize ล่วงหน้าว่าถ้าไม่ถูกใจก็ขออภัยล่วงหน้านะครับหรือว่าบางทีเรารู้ตัวแหละว่ามันอาจจะเป็น bad metaphor เป็นการเปรียบเทียบที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือว่าอาจจะดูแบบ corny อาจจะดูแบบเฉยๆเหยๆนิดนึงซึ่งเอาจริงๆเราเองยังรู้สึก reluctant to use เราเองก็ยังลังเลว่าจะใช้คำนี้ดีหรือเปล่านะแต่ว่าขอใช้คำนี้แล้วกันมันเห็นภาพดีหรือขอใช้ประโยคอย่างนี้แล้วกันเพราะว่ามันน่าจะอธิบายได้ตรงที่สุดแล้วล่ะครับหรืออีกตัวอย่างหนึ่งสมมติว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องการอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้นะครับเราอาจจะบอกว่า reading could be a form of relaxation another form of meditation if you will ก็คือการอ่านก็ถือเป็นการพักผ่อนอีกรูปแบบหนึ่งนะครับหรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นการทำสมาธิอีกแบบหนึ่งก็ว่าได้ที่ต้องออกตัวอย่างนี้ก็เพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็นด้วยว่าสำหรับเขาเนี่ย
การอ่านหนังสือไม่ได้เป็นการ meditation เนี่ยไม่ได้เป็นการทำสมาธิเลยซึ่งก็ไม่เป็นไรแต่เราขอใช้คำนี้แล้วกันเพื่อทำให้สิ่งที่เราอธิบายเนี่ยเห็นภาพชัดขึ้น if you will if I ever saw one if I ever saw one saw S-A-W ที่เป็นช่องสองของ C นะครับอันนี้คือใช้เน้นครับ emphasize that what you're saying is true เป็นประโยคที่ใช้เน้นย้ำตามมาว่าไอ้ที่พูดไปเนี่ยโคตรจริงจริงๆนะครับเช่น you're a hero if I ever saw one โอ้คนอย่างเธอเรียกได้ว่าเป็นฮีโร่จริงๆจริงๆ if I ever saw one ก็คือถ้าจะมีสิ่งที่เรียกว่าฮีโร่จริงๆในโลกนี้เธอเนี่ยใช่เลย if I ever saw one ถ้าฉันจะได้เคยรู้ได้เคยเห็นว่าฮีโร่รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนั่นคือเธอเลยความหมายประมาณนี้นะครับ you definitely fit the criteria if such a thing as hero exists that's you it was a brilliant performance if I ever saw one โอ้เป็นการแสดงที่สุดยอดมากๆ world class chef if I ever saw one สมมุติไปดูใครสักคนทำอาหารแล้วก็โอ้โหนี่คือต้องเรียกว่าเป็นพ่อครัวระดับโลก if I ever saw one ซึ่งจริงๆถามว่าเคยเจอมาแล้วหรือยังพ่อครัวระดับโลกเนี่ยอาจจะไม่เคยเจอก็ได้นะแต่ถ้าฉันจะบอกว่าใครสักคนเป็นพ่อครัวระดับโลกเนี่ยฉันว่านี่คือเธอเลยแหละใช่เลย if I ever saw one if the cap fits wear it ถ้าหมวกมันใส่ได้พอดีก็ใส่ซะสิหรือ if the shoe fits wear it ถ้ารองเท้าใส่ได้พอดีก็ใส่ซะสิประโยคนี้เป็นประโยคที่เราบอกใครสักคนหนึ่งว่าถ้าสิ่งที่เขาโดนวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นเรื่องจริงก็ยอมรับซะเถอะคือก็แล้วจริงปะล่ะที่เขาพูดมาเนี่ยถ้าจริงก็ยอมรับดิเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ criticism ที่เราพูดถึงเนี่ยมักจะเป็นคำวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบนะครับเจ้าตัวอาจจะรู้สึกคึดทัดไม่พอใจแต่มันใช่ปะล่ะถ้าใช่ก็ยอมรับปะวะ so you think I'm a liar if the cap fits wear it แกคิดว่าฉันเป็นคนโกหกเหรอก็แล้วจริงปะล่ะประมาณนี้เลยครับ if the shoe fits wear it ก็แล้วจริงปะล่ะถ้าจริงก็ยอมรับดิ if it's not one thing it's another อันนี้เป็นประโยคที่เอาไว้ใช้บ่นโดยเฉพาะเลยครับแปลว่า bad things keep happening to you เราต้องโพล่งออกมาด้วยความอ่อนใจว่าโอ๊ยมันอะไรกันนักกันหนาวันนี้เดี๋ยวก็โน่นเดี๋ยวก็นั่นเดี๋ยวก็นี่ไม่มีหยุดหย่อนขอกูพักบ้างอะไรมันจะถาโถมเข้ามารัวๆขนาดนี้ if it's not one thing it's another I can't take it anymore I need a break if it's not one thing it's another เอาไว้บ่นกันครับ if and when if and when ก็คือ at the time that something happens เมื่อถึงคราวเมื่อถึงเวลาเมื่อไหร่ต้องก็ทำเมื่อไหร่ต้องก็ต้องนะครับ we don't own a car we just rent one if and when we need it ก็คือเราไม่มีรถไม่เป็นเจ้าของรถแต่ถ้าเมื่อไหร่ต้องใช้จริงๆก็เช่าเอา if we need it when we need it we just rent one you guys can work from home or from anywhere you like we'll come into the office if and when there's a team meeting that's all เฮ้ยทุกคนสามารถทำงานจากบ้านได้นะไปนั่งทำตรงไหนก็ได้เราจะเข้ามาที่ออฟฟิศเฉพาะเวลาที่มีประชุมเท่านั้น if and when there's a meeting if it comes to that ที่ว่านี้ก็คือถึงคราวจำเป็น if it comes to that ก็คือ if it's necessary I'll call the big boss if it comes to that but for now I think we can manage ตอนนี้ฉันว่าเรายังพอจัดการกันเองได้นะแต่ถ้าเกิดมันจำเป็นจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวโทรหาเจ้านายใหญ่ก็ยังไม่สายถ้าจำเป็นจริงๆเดี๋ยวโทรให้ just try to stick to the budget okay but I'll see if I can get you more money if it really comes to that เอาเป็นว่าเราพยายามดูแลแล้วก็ใช้งบเท่าที่มีก่อนก็แล้วกันแต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะช่วยดูให้ว่าจะไปของบเพิ่มมาได้ยังไงบ้าง if it really comes to that I'll try to get you more money แต่ถ้าไม่จำเป็นขนาดนั้นจริงๆก็ใช้เท่าที่มีก่อนเนาะif worst comes to the worst if worst comes to the worst ก็คือ if a bad situation becomes even worse ถ้าเมื่อไหร่จากคำว่าแย่กว่ากลายเป็นแย่ที่สุดแล้วเราก็ if worst comes to the worst บางทีอาจจะได้ยินว่า if the worst comes to the worst ซึ่งเอาจริงเวลาใช้สำนวนนี้ก็อาจจะไม่ได้หมายถึงสถานการณ์ที่
มันย่ำแย่ขนาดนั้นก็ได้นะครับแต่เซนส์มันประมาณที่ว่าในสถานการณ์ที่แย่ที่สุดที่มันช่วยไม่ได้จริงๆเกิดซวยขึ้นมาอย่างคาดไม่ถึงจริงๆแล้วก็จุดๆๆนะครับเช่น we should be home when you arrive but if worst come to the worst you can go ask a spare key from the neighbors and just let yourself into the house อันนี้ผมนึกภาพประมาณว่าเจ้าของบ้าน Airbnb อะไรอย่างเงี้ยอาจจะบอกกับคนที่จะมาเช่าว่าตอนที่คุณมาถึงเนี่ยเราน่าจะอยู่บ้านแล้วนะเราน่าจะกลับมาถึงบ้านแล้วแต่ถ้าเกิดสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดคือตอนคุณมาถึงเราก็มาอยู่บ้านเนี่ยให้ไปขอกุญแจสำรองจากเพื่อนบ้านแล้วก็ไขเข้าบ้านไปได้เลย if worst come to the worst that's what you can do if the worst comes to the worst we can borrow money from my parents ถ้ามันเข้าตาจนจริงๆนะถ้ามันจำเป็นจริงๆถึงที่สุดจริงๆเนี่ยเราขอยืมตังค์จากพ่อแม่ฉันก็ได้ if the worst comes to the worst ไม่มีใครอยากให้สถานการณ์เลวร้ายที่สุดเกิดขึ้นเนาะแต่ว่าก็ลองคิดไว้ก่อนว่า worst case scenario มันคืออะไรมันเป็นการวางแผนรับมือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับ if all else fails if all else fails ก็คือถ้าที่เราคิดไว้มันไม่เวิร์กมันไม่ได้ผลเนี่ยมาตรการสุดท้ายคืออะไรIf all other options and plans don't work, there is one last thing we can try to do. นั่นคือ if all else fails. If all else fails, we can still do it manually. เครื่องคิดเลขพังสเปรดชีทเจ๊งนั่งบวกมือเอาก็ได้ว่านั่นคือมาตรการสุดท้ายถ้าไม่มีอะไรเวิร์กเลยเรายังมีอีกวิธีหนึ่งซึ่งคือวิธีนี้นะครับ If all else fails, we can always order pizza.ถ้าแผนการทุกอย่างที่วางไว้เกี่ยวกับเรื่องอาหารเย็นนี้มันไม่เป็นตามที่เราต้องการที่สุดแล้วก็ยังสั่งพิซซ่าได้ไม่ต้องห่วงหรอก if all else fails if anything คำนี้คือใช้เวลาจะบอกว่าที่เธอพูดมาเนี่ยไม่จริงนะดีไม่ดีตรงข้ามเลยด้วยซ้ำ living together didn't harm our friendship if anything it helps it get stronger and better อันนี้ก็คือหลายๆคนอาจจะพูดว่าเพื่อนกันพอไปอยู่ด้วยกันสมมติไปเช่าห้องอยู่ด้วยกันเนี่ยโอ้เจ๊งมาแล้วหลายรายพังกันมาหลายรายแล้วเลิกคบกันมาก็เยอะแต่สิ่งเนี้ยไม่เป็นความจริงเสมอไปนะในกรณีของเราเนี่ยการมาอยู่ด้วยกันกลายเป็นทำให้ความสัมพันธ์ของเรามิตรภาพของเราดีขึ้นอีกแข็งแรงขึ้นอีกด้วยซ้ำไป if anything it got better and stronger if anything แสดงความขัดแย้งตรงกันข้ามกับสิ่งที่คนพูดมาเมื่อตะกี้นี้นะครับ failure didn't get me down if anything it motivated me even more ความล้มเหลวไม่ได้ทำให้ฉันแบบเศร้าซึมท้อถอยหรือเลิกล้มอะไรเลยนะตรงกันข้ามมันดันทำให้เราเนี่ยมีแรงจูงใจมากขึ้นไปอีกมันยิ่งถีบให้เราพยายามมากขึ้น if anything it motivated me even more if anything you have to work even harder if your dad's the bossอันนี้อาจจะมีคนบอกว่าโหสบายดีเป็นลูกเจ้าของไม่จริงอ่ะเรายิ่งต้องทำงานให้หนักขึ้นเพื่อพิสูจน์ตัวเองเข้าไปอีกถ้าพ่อเราเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของบริษัท1คนอื่นจะได้ว่าไม่ได้ว่าดูรู้เจ้าของดีไม่เอาไหนเลยว่ะไม่ต้องทำอะไรก็ได้ขึ้นเป็นหัวหน้าแล้วหรือในทางตรงกันข้ามพ่อเราอาจจะต้องยิ่งเข้มงวดกวดขันกับเราเข้าไปอีกเพราะว่าเฮ้ยนี่ลูกเจ้าของนะเว้ยอ่อนไม่ได้ทำงานห่วยไม่ได้นะIf anything, you have to work even harder when your dad is the boss. I think I'm pretty honest about my emotions most of the time. If anything, I'm too honest. ผมว่านะผมค่อนข้างเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองมากทีเดียวนะอันที่จริงมากไปด้วยซ้ำ If anything, I'm too honest. If at first you don't succeed, try again. อันนี้เป็นคำกล่าวที่แบบโด่งดังมากๆพอสมควรนะครับคือถ้าครั้งแรกพยายามแล้วยังไม่สำเร็จก็ขอให้พยายามอีกแล้วก็พยายามอีกนะครับเอาจริงครั้งแรกถ้าเกิดสำเร็จเลยเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเท่นะทุกคนมันดูฟลุกมากกว่าครับหรือต่อให้ไม่ฟลุกมันก็ไม่มีสตอรี่นะเราต้องมี success story ซึ่ง success story ถ้าจะให้ดีมันต้อง fail มาก่อนครับไม่งั้นมันไม่หนุกไม่งั้นมันไม่เท่มันไม่โชว์การฝ่าฟันทำปุ๊บได้ปั๊บโอเคเย่เก่งจังเลยจบมีแค่นี้เองนะครับมันต้องบอกตอนแรกพยายามแล้วล้มเหลวครั้งที่2เจ๊งครั้งที่3ไม่เกิดครั้งที่4สำเร็จในที่สุดโอ้มันดูดีมันดูมีความพยายามมันดูเป็นสิ่งที่คนทั่วไป relate ได้มากกว่า
คือกูก็อย่างเงี้ยกลายเป็นสตอรี่ที่ให้แรงบันดาลใจให้กำลังใจกับคนที่กำลังเฟลอยู่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นครับใครที่ไม่ปังตั้งแต่แรกตั้งแต่ครั้งที่2ผมแนะนำครับเขียนไดอารี่เลยครับบันทึกไว้ทุกอย่างทุกสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอารมณ์ที่คุณรู้สึกแล้วมันจะกลายเป็นเรื่องเล่าที่ดีของเราในวันข้างหน้าเอาไว้เล่าในวันที่เราประสบความสำเร็จแล้วเรื่องเล่าเหล่านี้จะมีคุณค่ามากๆเลยครับ If it ain't broke don't fix it broke ก็คือพัง fix ก็คือซ่อม If something is working fine don't change it unnecessarily ประโยคนี้เอาไว้พูดเพื่อบอกใครๆว่าเฮ้ยอะไรไม่เสียก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนถ้ามันเวิร์กอยู่แล้วก็อย่าไปหาเรื่องเพราะว่าหลายๆครั้งคนเราเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับที่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่เพียงเพราะรู้สึกแค่ว่าอยากเปลี่ยนหรือเพราะว่ามีคนบอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนได้นะก็เหรองั้นเปลี่ยนซะหน่อยดีกว่าทั้งที่ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้อะการที่มีคนบอกว่าเปลี่ยนได้นะไม่ได้แปลว่าต้องเปลี่ยนเสมอไปนะครับคือเข้าใจนะว่าเหตุผลของการเปลี่ยนมันหลากหลายนะฮะและบางทีเหตุผลที่มันดูเบาบางมากเลยเช่นก็แค่อยากลองอะไรใหม่ๆจริงๆอย่างนี้ก็โอเคนะก็เป็นเหตุผลที่ดีในการลองเปลี่ยนนะครับคือเราลองได้แต่ประเด็นคือถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะไม่ดีแบบเก่าของเก่ามันทำงานได้ดีอยู่แล้วเนี่ยมันก็อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนนะคือต้องเลือกด้วยครับว่าอะไรที่ควรจะปล่อยเอาไว้แบบเดิมนั่นแหละดีแล้วก็ปล่อยมันไปซึ่งก็ไม่ได้แปลว่าชาตินี้จะไม่กลับมาแตะต้องมันอีกเลยนะครับแต่มันอาจจะแค่หมายถึงว่าตอนนี้เวลาตอนนี้ขณะนี้ยังไม่ถึงเวลาเปลี่ยนของสิ่งนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นเลือกครับการเปลี่ยนเป็นสิ่งที่ดีได้ถ้าเราเปลี่ยนให้ถูกต้องและถูกเวลานะครับ If you can't beat them join them ก็คือถ้าเราไม่สามารถจะเอาชนะคู่แข่งของเราได้ then work alongside them for mutual benefit ยุคนี้เป็นยุคแห่งการคอลแลบนะครับเราอาจจะไม่จำเป็นต้องแข่งขันกันเพื่อเป็นที่หนึ่งแต่เพียงผู้เดียวอย่างนี้อีกแล้วในวันนี้นะเรา win together ได้นะครับลดการเข็นฆ่าแบบเอาเป็นเอาตายแต่ลองหาวิธีได้ประโยชน์ร่วมกันอันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น if you can't beat them join them if you play with fire you'll get burned ถ้าจะเล่นกับไฟแล้วก็อาจจะโดนเผานะก็คือ if you do something dangerous or adventurous it's only natural that you might hurt yourself somehow อันนี้แปลเป็นภาษาไทยออกมาได้ตรงๆเป๊ะๆเลยนะครับความหมายเหมือนกันคือถ้าเล่นกับไฟก็ระวังจะโดนไฟลวกไฟเผานะครับซึ่งใช่แหละโลกนี้มันจะมีคนกลัวไฟนะครับคือยังไงก็ไม่เล่นแต่มันก็ยังมีคนอีกเยอะมากที่ชอบเล่นกับไฟชอบมากของโปรดยิ่งอันตรายยิ่งตื่นเต้นฮอร์โมนฉีดกระชูดแต่ก็นั่นแหละครับไม่ว่าจะทำอะไรจะเล่นหรือไม่เล่นกับไฟยังไงก็ต้องยอมรับใน consequence คือสิ่งที่ตามมาผลที่จะเกิดขึ้นด้วยก็แล้วกัน if you play with fire you're gonna get burned if you can't stand the heat get out of the kitchen ถ้าทนความร้อนไม่ได้ก็ออกจากครัวไปซะนะครับก็คือ stop complaining or stop doing it ถ้าเลือกจะทำแล้วก็อย่าบ่นถ้าจะบ่นก็ไม่ต้องทำก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายมันเป็นเรื่องโหดถ้าทนไม่ได้ก็ออกไปซะไม่ต้องมาบ่นรำคาญ if you can't stand the heat get out of the kitchen if anything can go wrong it will หลายๆคนคงเคยได้ยินนะครับหรือว่าอาจจะจำได้จากหนังเรื่อง Interstellar มันคือ Murphy's Law ครับนี่คือคำนิยามของมันเลยคือ if anything can go wrong it will หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่า Murphy's Law มันคือใครจะซวยคือจะซวยแน่ๆเยอะๆตลอดไปคนจะซวยช่วยไม่ได้อะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมากกว่านั้นนะมันไม่ได้พูดเรื่องความซวยในเชิงแบบโชคชะตาฟ้าลิขิตอะไรอย่างนั้นเลยมันแค่บอกว่าถ้ามีสิทธิ์จะเกิดได้ต่อให้เป็น 0.00001% ก็ถือว่ามีสิทธิ์และมันอาจจะเกิดขึ้นกับเราความซวยต่างๆ mistake ต่างๆเอาจริงๆคือเวลาจะพูดว่า if anything can go wrong it will ไม่ได้เป็นการมองโลกในแง่ร้ายนะครับแต่มันเป็นการมองโลกอย่าง realistic ถูกไหมความซวยมันเกิดขึ้นได้จริงๆเพราะฉะนั้น 1. เตรียมตัว 2. เตรียมใจนะครับ2อย่างนี้ต้องเตรียมตัวในส่วนที่เราป้องกันได้และเตรียมใจในส่วนที่มันช่วยไม่ได้จริงๆนั่นแหละครับเราทำได้ดีที่สุดท
ท่านี้เองและนั่นคือสำนวนหมูในวันนี้ที่งอกต่อออกมาจากศัพท์หมู if นะครับทบทวนกันอีก1ครั้งครับ if you like ถ้าเธอต้องการ if you like if you ask me ถ้าถามฉันนะ if you ask me if I were you ถ้าเป็นฉันแล้วก็นะ if I were you if only ถ้าเพียงแต่ว่า if only if you don't mind my asking ถ้าตอบได้หรืออยากตอบนะแต่ถ้าไม่อยากก็ไม่เป็นไร if you don't mind my asking if I remember correctly ถ้าจำไม่ผิดนะ if I remember correctly if you will หรืออาจจะเรียกว่าแบบนี้ก็เป็นได้ขอใช้คำนี้แล้วกัน if you will if I ever saw one มันเป็นอย่างนี้จริงๆ if I ever saw one if the cap fits wear it ก็แล้วมันจริงปะล่ะถ้าจริงก็ยอมรับดิ if the shoe fits wear it if it's not one thing it's another โน่นนี่นั่นมากมายไม่หยุดหย่อนเลย if it's not one thing it's another if and when เมื่อถึงคราวเมื่อถึงเวลา if and when if it comes to that ถ้าจำเป็นจริงๆแล้วก็ if it comes to that if the worst comes to the worst ถ้าสถานการณ์มันถึงจุดเลวร้ายสุดๆแล้วจริงๆแล้วก็ if the worst comes to the worst if all else fails ถ้าอะไรๆมันไม่เป็นไปตามที่เราคิดแล้วก็มาตรการสุดท้ายก็คือ if all else fails if anything มันตรงข้ามกับที่เธอพูดมาด้วยซ้ำไป if anything if at first you don't succeed try again ถ้าครั้งแรกยังไม่ได้ก็พยายามต่อไป if at first you don't succeed try again if it ain't broke don't fix it อะไรที่ดีอยู่แล้วก็อย่าไปวุ่นวายกับมันเดี๋ยวจะกลายเป็นเจ๊งพอดี if it ain't broke don't fix it if you can't beat them join them ถ้าเอาชนะไม่ได้ไปเป็นพวกเดียวกันเลยดีกว่า if you can't beat them join them if you play with fire you're gonna get burned เล่นกับไฟต้องโดนไฟเผาเป็นธรรมดาแหละ if you play with fire you'll get burned if you can't stand the heat get out of the kitchen ก็รู้อยู่แล้วว่ามันยากอย่าบ่นถ้าจะบ่นก็ไม่ต้องทำ if you can't stand the heat get out of the kitchen if anything can go wrong it will ทุกข้อผิดพลาดมีโอกาสจะเกิดทั้งนั้นต้องป้องกันเอาไว้ก่อนถ้าป้องกันไม่ได้ก็เตรียมใจเอาไว้ให้ดีครับ if anything can go wrong it will และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่เอพิโซดแรกมาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม 2,636 คำและสำนวนครับและนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้กับซีรีส์ส่งท้ายปีสับหมูวันละคำติดตามกันได้ทุกจันทร์ถึงศุกร์นะครับส่วน WKND หรือ Weekends at คำนี้ดีก็ยังคงเป็นการเล่านิทานกันในวันเสาร์และฝึกออกเสียงกันในวันอาทิตย์นะครับติดตามกันได้ทุกช่องทางเหมือนเดิมทั้งที่ thestandard.co ทุกแอปที่คุณใช้ฟังพอดแคสต์ YouTube, Joox และ Spotify นะครับผมบิ๊กบุญวันนี้ไปแล้วครับอย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิดภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรงสวัสดีครับThe Standard Podcast Eye-opening for your ears